อะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละขึ้นอยู่กับว่ากินกับใครถ้าเทียบกับอาหารในโต๊ะอาหารอื่นอาจจะไม่ได้ดูเลิศหรูเท่ากับโต๊ะอื่นเขาแต่ขึ้นอยู่กับเรากำลังนั่งกินอยู่กับใครเขาให้เราเต็มหัวใจเต็มที่ไม่ใช่เฉพาะมื้อนี้ทุกมื้อที่ผ่านมาและอีกทุกๆมื้อข้างหน้าก็ยังมั่นใจว่าทุกคำกลืนที่เคี้ยวไปเขาให้เราเต็มหัวใจจริงๆ